การบริหารจัดการก็ยังถือว่าเป็นที่พอใจของประชาชนบอกได้เลยว่ามั่นใจไม่รู้ทราบเหมือนกันอันนี้ที่ว่าได้100%สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโพทอล์กby ศูนย์ดุสิตโพนะคะวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อค่ะเนื่องจากว่าโพลในสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของความมั่นใจของคนไทยต่อการฉีดวัคซีนโควิด -19 ค่ะส่วนวันนี้เราจะไปคุยกับใครนั้นเดี๋ยวสักครู่เราไปพบกันค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธิตินาสุคนเขตค่ะคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้นะคะสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของความมั่นใจของคนไทยต่อการฉีดวัคซีนโควิด -19 ค่ะกลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น 1,450 คนค่ะสำรวจเมื่อวันที่7-10 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาค่ะโดยผลโพลข้อแรกนะคะก็ถามว่าการที่ให้เรื่องของการฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยค่ะประชาชนก็มองว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะแล้วก็ควรเร่งดำเนินการแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยค่ะอาจารย์คิดว่าทำไมเรื่องของการฉีดวัคซีนต้องเป็นวาระแห่งชาติคะค่ะเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเรื่องของการระบาดโควิด -19 นะคะก็ส่งผลกระทบนะคะต่อคนไทยอย่างเป็นวงกว้างเลยนะคะแม้ว่าปัจจุบันจะมีมาตรการนะคะในการที่จะป้องกันควบคุมโรคต่างๆเช่นการคัดกรองนะคะการกักตัวผู้เสี่ยงการเว้นระยะห่างทางบุคคลนะคะไม่ว่าจะสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าจะไม่ร่วมกิจกรรมที่มีคนจำนวนมากนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังคงมีจำนวนสูงอยู่ดังนั้นการฉีดวัคซีนนะคะก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้แต่ละประเทศฉีดวัคซีนไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะแล้วไทยเราอยู่จุดไหนของโลกคะตอนนี้สำหรับข้อมูลผู้ที่ฉีดวัคซีนได้มากที่สุดนะคะก็คือประเทศจีนนะคะส่วนประเทศไทยนะคะเราอยู่ลำดับที่42นะคะจาก198ประเทศนะคะโพลข้อถัดไปนะคะก็ถามว่าเรื่องของความเชื่อมั่นที่มีต่อการบริหารจัดการวัคซีนของประเทศไทยนะคะประชาชนค่ะบอกว่ายังไม่ค่อยเชื่อมั่นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ว่าจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้50 ล้านคนนะคะ100 ล้านโดสให้สำเร็จในสิ้นปีนี้ก็บอกว่าไม่น่าจะสำเร็จด้วยอาจารย์คิดว่ารัฐบาลควรบริหารจัดการความเชื่อมั่นยังไงบ้างคะณวันนี้การที่จะบรรลุหรือไม่บรรลุเป้าหมายนะคะก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอยู่3ด้านด้วยกันนะคะด้านแรกก็คือเรื่องของการจัดหาวัคซีนประการที่2นะคะก็คือเรื่องของกระจายวัคซีนนะคะไปยังพื้นที่ต่างๆอันนี้ก็ต้องคำนวณถึงจำนวนวัคซีนที่ได้รับมานะคะจำนวนประชากรนะคะแล้วก็สถานการณ์ในการระบาดในขณะนั้นรวมถึงกลุ่มเป้าหมายที่ประเทศจัดลำดับความสำคัญเอาไว้ด้วยแล้วก็ประการที่3นะคะก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนถ้าเราสามารถที่จะเชื่อมั่นว่ารัฐบาลบริหาร3ส่วนนี้ได้นะคะก็ประชาชนก็มีความเชื่อมั่นด้วยค่ะข้อถัดไปนะคะก็ถามค่ะว่าปัญหาปัจจุบันของการฉีดวัคซีนของไทยคืออะไรนะคะอันดับ1ค่ะบอกว่าวัคซีนไม่เพียงพอแล้วก็ไม่หลากหลายยี่ห้อด้วยแล้วก็รวมถึงประชาชนนะคะมีความกังวลเรื่องของผลข้างเคียงส่วนวิธีการที่ควรจะดำเนินการเพื่อให้สามารถฉีดวัคซีนได้รวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงทั้งประเทศมากขึ้นอันดับ1ก็คือต้องมีการนำเข้าวัคซีนให้มากขึ้นหลากหลายยี่ห้อแล้วก็วางแผนการกระจายวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพด้วยอาจารย์คิดว่าอย่างข่าวเรื่องของคนที่เสียชีวิตจากกรณีของการไปฉีดวัคซีนกระทบต่อความมั่นใจของคนไทยที่จะไปฉีดวัคซีนมากน้อยแค่ไหนยังไงคะแน่นอนนะเราก็ต้องมีความตระหนกนะคะแล้วก็ส่งผลต่อการตัดสินใจในการจะรับวัคซีนแน่นอนก็มีข้อมูลยืนยันนะคะแล้วก็พิสูจน์ทางการแพทย์นะคะว่าจากการฉีดวัคซีนของคนทั่วโลกเลยนะคะพบนะคะผู้ป่วยที่มีอาการข้างเคียงนะคะที่ไม่รุนแรงเพียง20-30%ส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากอาการข้างเคียงนะคะก็คืออยู่ที่ 0.7% ส่วนประเทศที่ได้รับการยอมรับนะคะว่าเป็นประเทศที่จัดการรับมือกับโควิดได้ดีที่สุดก็คือประเทศสิงคโปร์ซึ่งถ้าลองกลับไปดูมาตรการของเขาก็น่าสนใจมากเลยนะคะอันดับแรกก็คือทำยังไงให้คนมาฉีดนะคะเขามีการจัดซื้อนะคะเจรจากับบริษัทผู้ผลิตวัคซีนเนี่ยตั้งแต่วัคซีนยังอยู่ในระยะการทดลองที่3นะคะกับ3บริษัทด้วยกันนะคะได้แก่ไฟเซอร์นะคะโมเดอร์นาแล้วก็ซิโนแวคนะคะแต่หลังจากที่ถึงระยะเวลาการส่งมอบนะคะก็พบว่ามีเพียง2บริษัทนะคะที่มีข้อมูลเพียงพอแล้วก็ความปลอดภัยสำหรับประชาชนนะคะเขาก็เลือกมาใช้ภายในประเทศประชาชนของสิงคโปร์สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเลือกใช้วัคซีนจากบริษัทไหนแล้วที่สำคัญก็คือออกเป็นนโยบายเป็นโครงการนะคะสำหรับการเยียวยานะคะประชาชนที่รับอาการแพ้จากวัคซีนด้วยค่ะ เรื่องของวัคซีนทางเลือกค่ะประชาชนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีวัคซีนทางเลือกเราจะต้องจ่ายเงินซื้อเองนะคะพอถามว่าแล้วสนใจจะลงทะเบียนจองวัคซีนทางเลือกที่ต้องจ่ายเงินเองไหมประชาชนก็บอกว่าไม่สนใจค่ะอาจารย์คะในประเทศอื่นๆเนี่ยมีไหมคะที่เขาจะต้องจ่ายเงินซื้อวัคซีนเองเนี่ยค่ะค่ะในปัจจุบันยังไม่มีประเทศไหนนะคะที่ได้รับสิทธิ์ในการซื้อวัคซีนด้วยตนเองในเชิงพาณิชย์นะคะ
เนื่องจากว่าวัคซีนที่ผลิตจากผู้ผลิตทุกรายเนี่ยค่ะเป็นการใช้แบบฉุกเฉินนะคะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลนะคะจะต้องรับผิดชอบนะคะในกรณีที่เกิดผลกระทบกับผู้ที่ได้รับวัคซีนนะคะไม่ใช่บริษัทผู้ผลิตนะคะ ในฐานะคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะมองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะมีบทบาทสำคัญอย่างไรในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ค่ะวิทยาศาสตร์เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะในทุกกระบวนการเลยนะคะซึ่งก็จะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะนักวิจัยนะคะทั้งในสาขาชีวเคมีนะคะจุลชีววิทยานะคะสัตววิทยานะคะร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะในการที่จะค้นคว้าวิจัยนะคะจนกระทั่งได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยสำหรับประชาชนค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราในรายการโพทอล์กขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการโพทอล์กได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ